YouTube Bubble ตลอดทุกที่ตะลุยทุกฟาร์มขอนำเสนอ การใช้แผงเติมอากาศในบ่อบำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศเดิมใช้แต่ระบบหัวเจ็ตในการเติมอากาศแต่เนื่องจากค่าไฟฟ้าสูงจึงหันมาใช้แผงเติมอากาศในการช่วยแผงเติมอากาศที่วางลึก4 เมตรลึกๆเลยนะฟุตบอลเลยครับที่เปิดอยู่เนี่ยค่ะมันประหยัดไฟกว่าแบบที่ใช้เจ็ตใช่ไปเยอะประหยัดไฟเยอะเพราะว่าเราใช้แต่ตอนนี้ยังทำไม่ครบระบบตอนนี้ก็คือค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วเรื่องการอุดตันเป็นยังไงบ้างก็ยกมาสาวขึ้นมาประสานว่าก็จะประหยัดของพวกเจ็ตแล้วก็ค่าออกซิเจนได้วันแล้วมันก็ดีกว่า